พูดคุยกันอย่างสันติดีกว่านะครับเดือนนี้เดือนรอมฎอนด้วยพาน้องนะอยู่ในบ้านแสดงตัวนาทีปะทะเดือดที่ปัตตานีเมื่อช่วงเวลาตี 5ที่ผ่านมาภายหลังพันเอกเสถียรพงษ์อาจหารผู้บังคับการกองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนภาคใต้พันเอกภาคภูมิจันทรักษ์ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 14นำกำลังร่วมกว่า50นายเข้าทำการปิดล้อมตรวจค้นบ้านเช่าในพื้นที่หมู่ 1ตำบลตรบอนอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีตั้งอยู่ริมถนนสายปัตตานีนาราธิวาสเนื่องจากได้รับแจ้งว่ามีบุคคลตามหมายจับคดีความมั่นคงเข้ามาหลบซ่อนตัวอยู่ภายในบ้านหลังดังกล่าวเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มของนายอับดุลเลาะห์มูดอและนายมัสไซฟุดดีนลอแมร์ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับหลายหมายโดยเมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงได้ทำการปิดถนนทันทีเนื่องจากเกรงว่าจะเกิดการปะทะและประชาชนจะได้รับอันตรายโดยบ้านหลังดังกล่าวเป็นห้องแถวชั้นเดียวติดกัน8ห้องบ้านต้องสงสัยเป็นห้องแรกเจ้าหน้าที่ได้ทำการปิดล้อมพร้อมเรียกบุคคลภายในบ้านออกมากระทั่งมีคนตะโกนออกมาจากบ้านก่อนจะเดินออกมาเจ้าหน้าที่ได้สอบถามและทราบว่ามีอีก2คนที่ซ่อนตัวอยู่และไม่ยอมออกมาเจ้าหน้าที่จึงได้เชิญตัวผู้นำท้องที่มาเจรจาให้ออกมาแสดงตัวแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับกระทั่งเวลา 7 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ยังคงใช้การเจรจาอย่างต่อเนื่องโดยการสลับผู้นำท้องที่และผู้นำศาสนาเพื่อหวังให้ผู้ต้องสงสัยมอบตัวปรากฏว่าคนร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ภายในบ้านได้ใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ที่พยายามปิดล้อมหน้าบ้านทำให้เจ้าหน้าที่ต้องกระโดดหลบกระสุนเมื่อเห็นว่าคนร้ายมีอาวุธเจ้าหน้าที่จึงได้เพิ่มความระมัดระวังกันพื้นที่ให้ปลอดภัยกับการเจรจาอย่างต่อเนื่องแต่คนร้ายก็ยังยิงใส่และถูกเจ้าหน้าที่ยิงตอบโต้ ถ้าอยู่ข้างในให้ออกมาเลย Kalau masuk dalam tu minta rubai lah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni tak naik ke 40. Tu. Kalau dengar dah tu mintalah itu baik supaya menjadi keselamatan bagi kita. ท่านอยู่ภายในบ้านนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ล้อมไม่หมดแล้วนะครับเรามาพูดคุยกันอย่างสันติดีกว่านะครับเดือนนี้เดือนรอมฎอนด้วยพาน้องนะอยู่ในบ้านนะครับแสดงตัวมาทางนี้หว่า ที่อยากเป็นตรงนี้เลย ถึงนี่อุ้ยถึงนี่เลยแบ๊ะ อะไรวะอะไรวะ มาถึงนี่เลย คุณนะอะไรวะต่อมาเวลาประมาณ 7:30 นาทีเจ้าหน้าที่ได้ยิงแก๊สน้ำตาจำนวน2ลูกก่อนจะบุกเข้าไปภายในบ้านเพื่อหวังยุติเหตุรุนแรงแต่ปรากฏว่าไม่พบตัวคนร้ายจึงได้รีบออกมาจากตัวบ้านพร้อมกับวางแผนอีกครั้งโดยเชื่อว่าคนร้ายน่าจะขึ้นไปหลบซ่อนตัวอยู่บนใต้หลังคาจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ทำการใช้เหล็กยาวกระทุ้งฝ้าหลังคาจากนั้นทำให้คนร้ายยิงสวนใส่เจ้าหน้าที่จนเกิดการปะทะขึ้นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวการปะทะเกิดขึ้นเป็นระยะเราดูว่าไม่ได้ดูว่าเราใช้สิ่งที่เราดูว่าความจริงเป็นยังไงครับได้ข้อมูลนะครับเป็นแบบนี้ แผนจะช็อตตรงนี้คือแผน กระทั่งหนึ่งในคนร้ายถูกกระสุนปืนตกลงมาที่พื้นเสียชีวิต1รายโดยข้างศพมีอาวุธปืนขนาด.38จำนวน1กระบอกส่วนคนร้ายที่เหลือยังคงหลบซ่อนตัวเจ้าหน้าที่ภายนอกยังคงเจรจาให้คนร้ายที่เหลือออกมามอบตัวเพื่อลดความสูญเสีย
แต่คนร้ายไม่ฟังยังคงยิงต่อสู้ และเกิดการปะทะกันสนั่นทำให้ฝ้าเพดานเปิดกว้างและเห็นตัวคนร้ายที่ใช้คานปูนเป็นกำบังทำให้ยากต่อการจับกุมและคนร้ายยังใช้อาวุธปืนยิงสวนเจ้าหน้าที่ตลอดเวลาก่อนที่เจ้าหน้าที่จะถอยออกมาจากนั้นเวลาประมาณ 8 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ได้ใช้โดรนบินเข้าไปภายในบ้านเพื่อดูความเคลื่อนไหวของคนร้ายก่อนที่จะเห็นตัวคนร้ายที่พยายามหนีไปอีกฝั่งของบ้านอีกหลังโดยการใช้คานปูนบังตัวไว้เจ้าหน้าที่จึงได้บุกเข้าไปอีกครั้งก่อนมีการยิงปะทะกันอีกระยะเกือบ3 นาทีทำให้คนร้ายถูกยิงเสียชีวิตเป็นรายที่ 2อยู่บริเวณคานใต้หลังคาบ้านหลังดังกล่าวจากการตรวจสอบคนร้ายที่เสียชีวิตเบื้องต้นทราบชื่อนายฮัมดีซะรอผู้ต้องหาตามหมายจับ1 หมายและนายราชิดมะซุโยะหมายจับ2 หมายอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบอีกครั้งว่าใช่บุคคลทั้งสองหรือไม่และจากการสอบถามบุคคลที่เช่าบ้านให้การว่าคนร้ายทั้ง2 คนตนไม่รู้จักแต่ทราบว่าได้มาขอเช่าบ้านอีกหลังอย่างไรก็ตามจากการรายงานข่าวเชื่อว่าคนร้ายที่เสียชีวิตพยายามเคลื่อนไหวในพื้นที่ช่วงรอมฎอนคาดว่าจะมีการก่อเหตุร้ายในพื้นที่แต่โชคดีชาวบ้านได้แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนและเข้ามาตรวจสอบกระทั่งคนร้ายถูกวิสามัญเสียชีวิตมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ